ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับปอนคนเดิมเพิ่มเติมไม่มีอะไรจะแดกนะครับผมเรื่องมันเศร้ามากเลยทุกคน วันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะครับ เหมาะแก่การออกทริปหรือไปทำธุระข้างนอกบ้านนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่จังหวัดที่ใกล้เคียงของจังหวัดขอนแก่นเรานะครับผมสถานที่เที่ยวที่เราจะไปนะครับคือน้ำตกตาดโตนจังหวัดชัยภูมินะครับระยะทางก็124 กิโลเมตรพูดไปอย่างว่า เราก็จะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับที่ปั๊มปตท.บ้านสะอาดจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกคนผมก็เติมเต็มถังไปเลยนะครับก็ค่าน้ำมันก็350 บาทก็ทั้งไปทั้งกลับไม่ได้เติมเพิ่มอะไรนะครับขากลับก็กลับยาวๆเลยแต่ก่อนอื่นราคาน้ำมันในช่วงนี้เป็นอะไรที่ราคาแพงพอสมควรนะครับทุกคนก็ลิตรละ37 บาทอะแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความสุขแล้วก็การท่องเที่ยวการผจญภัยของพวกเราในวันนี้นะแล้วก็เพื่อคนดูคนกันด้วยนะเอาละหลังจากนี้เราจะเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้ผมก็ขี่อยู่บนถนนหมายเลข2131นนทรีตัดเข้าไปถนนหมายเลข2062ครับที่จริงก็สามารถแบบขี่ไปเส้นถนนมะลิวันได้นะไปชุมแพแต่ว่าแถวนั้นมีคาเฟ่อะไรเยอะมากแต่ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็อยากจะแวะเข้าไปแต่ช่วงเวลาที่เราเดินทางออกจากขอนแก่นก็โอ้โหเกือบจะบ่ายโมงแล้วทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเวลาน้อยอะไรด้วยแหละก็ไว้คราวหลังแล้วกันนะทริปนี้บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ง่วงมากเลยทุกคนแต่ก็ดันทุรังอยากจะไปเที่ยวนะเพราะว่าคนข้างหลังเขาอยากจะไปก็เลยต้องสนองเขาสักนิดนึงแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยถ้าไม่ไปก็คงยังไงอยู่นะทุกคนมานั่งซ้อมรถเนี่ยแป๊บเดียวมานั่งง่วงมาดิจังไหนก็ได้เว้าอีสานไปแล้วเราก็เว้าผสมผสานกันแม้เป็นตัวทิศตัวแดนแล้วเนาะทุกคนก็เบิ่งสภาพบนทางอย่างช่วงที่เราเดินทางนี่ก็มีการซ่อมถนนรถล้าอย่างก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าติดจักนิดนึงนะเพราะว่าถนนมันแคบนะทุกคนก็แบบถนน2 เลนแน่4 เลนแน่4 เลนก็บ่หลายดอกแต่เขาก็ซ่อมถนนอยู่ริมข้างถนนนะเลนซ้ายอย่างซี่ทั้ง2ฝั่งก็เลยต้องแง่ๆกันจักหน่อยนึงแง่ๆนี่ก็แปลว่าเบียดกันนะครับก็สอนภาษาไปนำระหว่างนี่ก็เบิ่งการขับรถมุมมองบุคคลที่1ไปนะครับบ่มีหยังสิพากแล้วเราจะแวะซื้อเครื่องดื่มกันนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไปกันต่อรู้สึกว่าง่วงมากตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันมันจานะครับทุกคนก็แวะซื้อเครื่องดื่มนิดนึงแล้วก็แม่นเลยน้ำตก3 น้ำตกง่วงนอนมากก็เลยแวะซื้อM100สักขวดหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะเดินทางกันต่อถ้าไม่ได้กินเนี่ยคงโอ้โหอาจจะหลับในได้นะครับอันตรายแบบนี้ก็ระหว่างนี้ก็ดูสาวเซเว่นไปกัน
อนนี้ก็อยู่ที่ช่องสามหมอนะครับทุกคนเจอด่านตรวจน่าจะกวดขันจราจรทั่วไปละมั้งแต่ก็คิดว่าน่าจะโดนพวกแหละน่าจะได้ใบสั่งสักใบ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ติดป้ายทะเบียนนะครับทุกคนป้ายเสียภาษีก็ไม่ได้ติดกระจกก็ไม่มีโอ้ขี่ผ่านคุณตำรวจคนแรกโอ้ผ่านคนที่สองโบกสะบัดแขนโบกเรียบร้อยนะครับมาจากขอนแก่นครับครับผมคุณพี่ตำรวจเขาก็บอกเที่ยวน้ำตกครับให้เข้าไปด้านในนะไปตรวจฉี่สักนิดนึงนะไม่รู้ว่าหน้าตาผมเนี่ยมันดูเหมือนคนเสพหรือว่าฉี่จะม่วงอะไรอย่างนั้นเลยล่ะไม่ได้ว่าตัวเองหน้าเด็กอะไรอย่างนี้นะแต่ผมก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกเรื่องของพวกนี้อยู่แล้วแหละก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันที่โดนตรวจฉี่ครั้งแรกเลยนะที่ผมโดนแต่เขาก็ไม่เอานะไม่ตรวจนะก็เอาทิ้งแล้วก็บอกให้ผมเดินออกไปทันทีเลยแล้วก็เดินออกมาอย่างภูมิใจไม่โดนแล้วเว้ยแต่ที่ไหนได้กูโดนใบสั่งนะป้ายทะเบียนไม่ติดก็โดนไป200ค่าผ่านทางครับเรียบร้อยใช่ไหมครับครับผมขอบคุณครับค่อยจ่ายมา200เท่านั้นแหละครับขอบคุณมากครับเจอด่านก็เอายื่นให้เขายื่นให้เขาดูนะครับผมก็พี่ตำรวจเขาก็ใจดีนะครับทุกคนก็พูดจาไพเราะนะครับก็เป็นอย่างตำรวจไทยนะครับทุกคนถ้าเราทำผิดนี่ก็ว่ากันไปตามผิดนะทุกคนอย่าพยายามหนีเลยเราก็ขี่เข้าด่านให้เขาถ้าเรารู้ว่าตัวเราทำผิดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องหนีนะทุกคนเราก็ต้องยอมรับตามสภาพที่เราบกพร่องนะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงแยกที่เราจะเลี้ยวเข้าไปสู่น้ำตกตาดโตนแล้วนะครับมันก็จะผ่านหมู่บ้านนาเซียวนะทุกคนก็ขี่ลงไปเรื่อยๆก็มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนแต่ก่อนอื่นที่ผมกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าปวดเมื่อยไปตามเนื้อตามตัวไปหมดก็คงคิดว่ากลับถึงห้องเมื่อไหร่นี่แหละก็คงจะกินพาราสักนิดนึงแล้วก็นอนหลับยาวๆกันไปเลยแต่นั่นก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องอนาคตนะแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละก็ขอเที่ยวสักนิดนึงขอไปดูให้มันเป็นบุญตาสักหน่อยสายอมเจ็บเนื้อเจ็บตัวเพื่อจะมาดูสิ่งที่มันสวยงามของจังหวัดชัยภูมิเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยผ่านเส้นนี้มาเที่ยวที่มอหินขาวนะทุกคนแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีน้ำตกแล้วมีน้ำตกที่สวยขนาดนี้ตอนนี้ก็ถึงจุดบริการลูกค้าแล้วนะก็มีการวัดอุณหภูมิแล้วก็เสียค่าบริการเข้าไปท่องเที่ยวนะครับผมค่าท่องเที่ยวก็เก็บคนละ40 บาทนะครับผมไป2คนก็80 บาทแล้วก็มีเก็บค่ารถจักรยานยนต์หรือยานพาหนะ20 บาทด้วยนะรวมเป็น100 บาทนะครับทุกคนแต่ว่าผมได้ยินเป็น600ผมหันไปหาแฟนผมเลยฮะ600เลยเหรอผมคิดในใจแต่ที่จริงผมก็ฟังผิดนะทุกคนนี่พอขี่เข้ามาจะเจอแม่น้ำฝั่งขวานะเป็นสายแม่น้ำแต่ว่าน้ำแห้งช่วงนี้แต่ตรงน้ำที่มันตกอยู่ก็ยังมีน้ำอยู่ทุกคนแต่ก็ยังไม่ไหลแรงเท่าไหร่ก็ถึงที่จอดรถนะครับก็จะมีที่จอดรถโดยเฉพาะของมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์จะแยกกันเป็นอย่างชัดเจนแล้วก็โดยรอบก็จะมีร้านสะดวกซื้อร้านซื้อน้ำร้านอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่ในนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาซื้ออยู่ในนี้ได้
มาเสียค่าเข้าตรงนี้200ก็เป็น นี่เราก็จะเดินเข้าไปซื้อพวกขนมอะไรเพื่อที่จะเอาไปกินดูริมวิวสวยๆของน้ำตกตาดโตนนะครับทุกคน แต่พอดีผมลืมกดอัดแล้วก็หายกันไปเลยโอเคตอนนี้ก็ถึงป้ายน้ำตกตาดโตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นลิงตกจากด้านเขามายืนต้อนรับเราแล้วนะครับผมส่วนน้ำตกอยู่ทางด้านขวามือนะครับเราเดินไปอีกนิดนึงแล้วเราก็จะถึงทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับก็เป็นเวลา5:10 นาทีก็หมดเวลาสนุกแล้วสิก็สนุกมากครับทริปนี้ก็คือถ้ามีโอกาสหน้าก็อยากจะกลับมาใหม่นะครับคือเป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาที่นี่นะเมื่อก่อนก็เคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แวะมาที่น้ำตกก็คือมอหินขาวนะครับมันจะเป็น3 แยกแล้วก็เราก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปขึ้นข้างบนสุดยอดภูเขานะครับตรงนั้นก็สวยมากเหมือนกันนะทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวกันนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายที่เราเสียในทริปนี้ไปนะครับผมค่าน้ำมันของผมก็เต็มถังขาไปอย่างเดียวนะครับก็เป็นเงิน350 บาทเต็มถังพอดีนะครับค่าผ่านทางค่าเข้าในการเข้าไปท่องเที่ยวน้ำตกตาดโตนคนละ40 บาทแล้วก็ค่าจักรยานยนต์หรือพาหนะ20 บาทรวมเป็น100 บาทค่าขนมนมเนยหรือน้ำต่างๆรวมเป็น100 บาทนะครับแล้วก็มีค่าผ่านด่านที่ผมโดนจับไปอีก200 บาทนะครับผมรวมแล้วเป็น800 บาทนะครับในวันนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทริปเล็กๆจังหวัดชัยภูมิที่น้ำตกตาดโตนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับช่องที่ยังไม่เติบโตหรือว่าไม่รู้ว่าจะเติบโตเมื่อไหร่แต่ก็ขอกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมส่วนคำพูดคำจาใดที่พูดไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะครับผมไปกันละบ๊ายบาย